สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นายเทคโนชแนลช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตสมาร์ทโฟนและการสร้างรายได้ออนไลน์ห่างหายกันไปประมาณ1สัปดาห์นะครับไม่ได้ลงคลิปวิดีโอนะครับวันนี้กลับมาในเนื้อหาใหม่นั่นก็คือการสร้างรายได้จาก YouTube นะครับสำหรับหัวข้อแรกใน EP แรกในวันนี้ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างรายได้จาก YouTube นั้นก็คือการเตรียมความพร้อมก่อนสร้างช่อง YouTube จะมีเนื้อหาอะไรบ้างไปติดตามรายละเอียดกันได้เลยนะครับหัวข้อทั้งหมด7หัวข้อตรงนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวที่คุณควรจะต้องเตรียมความพร้อมเอาไว้สำหรับการสร้างรายได้กับ YouTube นะครับหรือว่าการทำช่อง YouTube อาจจะเรียกว่าทำช่อง YouTube สร้างช่อง YouTube อะไรก็แล้วแต่เราก็มุ่งหวังว่าเราจะสร้างรายได้จาก YouTube นะครับซึ่งหัวข้อแรกที่คุณจะต้องมีนั่นก็คือในเรื่องของ Google Account นะครับต่อมาก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์ต่อมาคือสมาร์ทโฟนไมโครโฟนนะครับกล้องบันทึกวิดีโอกล้องเว็บแคมนะครับซอฟต์แวร์สำหรับตัดต่อวิดีโอซอฟต์แวร์สำหรับบันทึกวิดีโอหน้าจอคอมพิวเตอร์ทั้งหมดนี้เดี๋ยวผมไปขยายความให้คุณได้เข้าใจได้มากขึ้นเนาะโอเคเรามาดูหัวข้อแรกกันนะครับ Google Account นะครับ Google Account เนี่ยถ้าหากว่าคุณได้สมัคร Gmail แล้วเนี่ยนะครับยังไงคุณก็มี Google Account แล้วและถ้าหากว่าคุณยังไม่ค่อยเข้าใจความหมายของคำว่า Google Account นะครับคุณดูวิดีโอแนะนำทางด้านบนได้เลยนะครับผมได้ทำเรื่องราวของ Google Account เอาไว้ให้คุณเรียบร้อยแล้วนะทีนี้สำหรับกรณีที่คุณเป็นผู้เริ่มต้นคุณยังไม่เคยสร้างรายได้กับ Google เลยนะครับคุณจะใช้ Google Account ที่มีอยู่แล้วหรือว่าคุณจะสร้างขึ้นมาใหม่ก็สามารถทำได้แต่สิ่งหนึ่งที่ผมต้องเน้นย้ำเอาไว้มากๆเลยนั่นก็คือว่าคุณต้องจำรหัสผ่านเอาไว้ให้ดีนะครับห้ามลืมโดยเด็ดขาดเนื่องจากว่า Google Account 1 Account เนี่ยเราสามารถใช้บริการต่างๆของ Google ได้อย่างมากมายเลยเพราะฉะนั้นแล้วสมัครแล้วเก็บเอาไว้ให้ดีครับอย่าหลงลืมรหัสอย่าละเลยที่จะยกเลิกการใช้งานอะไรแบบนี้เพราะว่าก็จะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับโอเคตรงนี้เข้าใจนะครับในหัวข้อแรกในส่วนของ Google Account ทีนี้เรามาดูกันต่อครับว่าสิ่งที่เราจะต้องมีเพิ่มเติมควรจะมีอะไรหัวข้อที่2นั่นก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับความสำคัญของเครื่องคอมพิวเตอร์กับการทำ YouTube เนี่ยผมต้องบอกคุณว่ามันเป็นเรื่องของความเขาเรียกอะไรความสะดวกนะครับนอกจากนี้นะครับประสิทธิภาพของเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ดีกว่าสมาร์ทโฟนเพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้งานเนี่ยเวลาเราคีย์ข้อความต่างๆบนคีย์บอร์ดของเครื่องคอมพิวเตอร์มันทำได้ดีกว่าการคีย์ข้อความบนคีย์บอร์ดของสมาร์ทโฟนอย่างแน่นอนนะครับนอกจากนี้นะครับคุณยังสามารถเลือกได้นะครับว่าคอมพิวเตอร์ที่คุณจะใช้เนี่ยจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือว่าจะเป็น PC ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณหรือว่าขึ้นอยู่กับความพร้อมของคุณนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะถ้าหากว่าคุณยังไม่พร้อมนะครับที่จะซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับคุณก็สามารถใช้สมาร์ทโฟนได้นะครับเพียงแต่ว่าคุณก็ต้องยอมรับในเรื่องของความไม่สะดวกนะครับแล้วก็คุณภาพของวิดีโอก็อาจจะด้อยกว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ก็เป็นได้นะครับทีนี้ผมมาขยายผลให้ดูอันนี้ก็คือเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับถ้าหากว่าคุณสะดวกที่คุณจะใช้โน้ตบุ๊กนั่นคือคุณเป็นคนที่อยากทำงานนอกสถานที่นะครับหรือว่าคุณต้องเดินทางบ่อยๆคุณก็จำเป็นนะครับที่จะต้องใช้คอมพิวเตอร์ในลักษณะของโน้ตบุ๊กนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณอยู่กับบ้านเป็นประจำอะไรแบบนี้นะครับการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลที่ใช้ตามบ้านก็เป็นอะไรที่ได้ประสิทธิภาพที่ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณต้องตัดสินใจนะว่าคุณจะใช้โน้ตบุ๊กหรือว่าคุณจะใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะทีนี้ครับเรื่องสำคัญมากๆผมอยากจะบอกคุณว่าเวลาที่คุณไปซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็ต้องดูสเปคเนาะแล้วคุณก็ต้องดูสเปคให้เป็นด้วยผมก็เลยมาแนะนำว่าปัจจุบันนะถ้าหากว่าคุณต้องการเครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กมาทำงานสำหรับตัดต่อวิดีโอสำหรับทำยูทูบเนี่ยคุณควรจะมีสเปคกลางๆประมาณนี้นะครับซึ่งราคาไม่ได้แพงมากนะผมจะอธิบายให้คุณเข้าใจทีละหัวข้อเราจะเริ่มกันที่มอนิเตอร์ก่อนนะสมมุติว่าถ้าเกิดคุณซื้อเป็นโน้ตบุ๊กนะครับมอนิเตอร์ค่อนข้างมีความสำคัญจอใหญ่ๆมันทำให้เราดูแล้วสบายตาทำงานได้สะดวกถ้าเป็นโน้ตบุ๊กนะครับจอ 15.6 นิ้วเป็นอะไรที่ดีนะครับนอกจากนี้ก็ยังเป็นFull HD นะครับ IPS 144 เฮิร์ตซ์ตรงนี้เดี๋ยวไปขยายผลให้ฟังในเรื่องของจอภาพนะครับ CPU นะครับก็ควรจะเป็นโปรเซสเซอร์ที่มีความรวดเร็วอย่างเช่นผมยกตัวอย่างถ้าเป็นของ Intel เนี่ย Core i7 ก็เป็น
processor ที่มีประสิทธิภาพกราฟิกการ์ดนะครับก็ควรจะมีไม่ใช่ใช้การ์ดจอที่อยู่บนเมนบอร์ดของโน้ตบุ๊กอะไรแบบนี้ประสิทธิภาพจะด้อยลงไปนะนอกจากนี้นะครับสิ่งนี้สำคัญมากๆเลยฮาร์ดไดรฟ์หรือว่าฮาร์ดดิสก์ตรงเนี้ยปัจจุบันต้องเป็น SSD แล้วนะครับ Solid State Drive เนื่องจากว่าเขาทำงานได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ Operating System ในปัจจุบันนะ Windows 10 Windows 11 อะไรพวกเนี้ยถ้าหากว่าเราใช้ SSD ในการติดตั้งเข้าไปในคอมพิวเตอร์ของเราจะทำงานได้อย่างรวดเร็วเปิดเครื่องก็รวดเร็วประมวลผลทำงานก็รวดเร็วแม้แต่ปิดเครื่องก็รวดเร็วนะครับแต่สิ่งที่คุณต้องยอมรับก็คือว่าเวลาที่เราใช้ SSD เนี่ยเราจะได้ความจุหรือว่า capacity เนี่ยมันไม่มากนะครับก็ได้อยู่ที่ประมาณ512ถ้าหากว่าต้องการ1 TB อะไรพวกนี้คุณต้องเพิ่มสตางค์เข้าไปนะแล้วก็ควรจะมีแรมอย่างน้อย16 GB นะครับแล้วก็ OS หรือว่า Operating System ที่แนะนำก็ควรจะเป็น Windows 11 แล้วเหตุผลมาจากการที่ Windows 10 กำลังจะถูกยกเลิกภายในอีก 1-2 ปีข้างหน้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสเปคสูงๆก็เหมาะกับ Operating System รุ่นใหม่ๆนั่นเองเนาะราคาโดยประมาณของถ้าหากว่าคุณเลือกสเปคเป็นCPU ของ Intel ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 28,000 นะครับก็ประมาณนี้ทีนี้ในกรณีที่คุณเลือก CPU อีกตระกูลหนึ่งของ AMD Ryzen นะครับ Ryzen 5 อะไรพวกนี้นะครับก็จะมีคุณเห็นว่าผมเลือกสเปคมาเนี่ยสเปคต่างๆเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับมี SSD 512มี RAM อยู่ที่16 g b นะครับใช้ Windows 11 นะครับแล้วก็สิ่งที่แตกต่างกันนั่นก็คือในเรื่องของ CPU นั่นเองตัว Ryzen ของ AMD เนี่ยก็จะสลับที่กับตัวของ Intel Core i ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อยู่กับความชื่นชอบประสบการณ์ของคุณอยู่ที่ว่าคุณหาข้อมูลเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ตจาก YouTube เองก็มีให้เราเลือกได้อย่างหลากหลายเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็คือสเปคแบบคร่าวๆที่คุณสามารถเอามาตัดต่อวิดีโอได้อย่างลื่นไหลแล้วก็มีความสะดวกเป็นอย่างมากเลยนะครับเน้นย้ำสเปคคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะทีนี้เรามาขยายผลกันสักนิดนึงในเรื่องของจอภาพนะครับจอภาพเนี่ยเรื่องของขนาดเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วถ้าคุณใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะขนาด23 นิ้วก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างสบายตาผมก็ใช้อยู่นะแล้วก็ถ้าคุณใช้โน้ตบุ๊กก็อยู่ที่ 15.6 นิ้วผมว่ากำลังดีนะพกพาก็สะดวกแล้วก็เวลาที่เรามองเนี่ยมันก็เต็มตาดูแล้วสบายตานะในเรื่องของ FSD นะครับ Full HD นั่นก็คือจะเป็นความละเอียดของหน้าจอที่ 1920 คูณ 1080 อันนี้คือความละเอียดของหน้าจอต่อมาในเรื่องของ IPS นะครับ IPS จะช่วยในเรื่องของความเที่ยงตรงของสีแล้วก็มุมมองของภาพที่กว้างเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำงานมีการขยับตัวมากน้อยอย่างไรเนี่ยนะครับถ้าหากว่าจอภาพของคุณเป็น IPS ก็จะช่วยให้คุณทำงานได้อย่างสะดวกนะแล้วก็สีก็จะมีความเที่ยงตรงนอกจากที่คุณจะใช้สำหรับตัดต่อวิดีโอได้แล้วนะเวลาที่คุณแต่งภาพต่างๆนะครับคุณก็จะได้สีที่ค่อนข้างตรงด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมไป calibrate ด้วยถ้าอธิบายเรื่อง calibrate เนี่ยจะค่อนข้างยืดยาวเอาเป็นว่าเอาเท่านี้พอเนาะโอเคมาดูในเรื่องของ Hertz นะครับ144 Hertz จำนวน Hertz ยิ่งมากนะครับจะช่วยให้การแสดงภาพของหน้าจอนั้นค่อนข้างลื่นไหลเพราะฉะนั้นคอมเมนต์มากๆเลยในส่วนของรายละเอียดของหน้าจอเพราะว่ามีสเปคมีรายละเอียดเยอะนะครับคุณเรียนรู้เอาไว้ตรงนี้เวลาไปเลือกสเปคเครื่องคอมพิวเตอร์คุณก็จะเลือกได้ดีมากขึ้นเลยนะโอเคครับเรามาดูที่หัวข้อที่3นั่นก็คือในเรื่องของสมาร์ทโฟนนะครับก็ควรจะมีสเปคที่สูงนะครับเพื่อการทำงานที่ลื่นไหลผมยกตัวอย่างนะเวลาที่คุณเลือกซื้อสมาร์ทโฟนเนี่ยคุณก็เลือกที่CPU เป็น Octa Core นะครับเป็น8 Core แล้วก็เป็นไปได้เนี่ยความเร็วของ CPU ตัวนั้นก็ให้มันมากกว่า2กิกะเฮิรตซ์ขึ้นไปนะครับหรือว่าคุณอาจจะหาข้อมูลเกี่ยวกับ CPU เพิ่มเติมก็ได้ว่า CPU ค่ายไหนดีตัวไหนดีคุณหาข้อมูลเพิ่มเติมมีผู้สันทัดกรณีอธิบายเรื่องนี้อยู่มากมายนะครับใช่ว่าCPU ที่มีตัวเลขน้อยกว่าจะช้ากว่าเสมอไปไม่จริงนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องไปดูเทสของ CPU รุ่นต่างๆก่อนในการที่คุณจะเลือกซื้อสำหรับสมาร์ทโฟนแล้วเราต้องยอมรับกันอย่างหนึ่งนะครับสิ่งที่อยู่ภายในที่บรรจุไฟ
ล์ต่างๆเอาไว้เนี่ยเราเรียกมันว่า LOM LOM ตัวนี้มันเก็บหมดเลยนะเก็บทั้ง operating system เก็บทั้งแอปพลิเคชันเก็บทั้งไฟล์รูปภาพเก็บทั้งไฟล์เอกสารเพราะฉะนั้นแล้วอะไรก็ตามที่เข้าไปอยู่ในสมาร์ทโฟนมันอยู่ใน LOM เพราะฉะนั้นถ้า LOM คุณน้อยนะครับคุณมีปัญหาและยิ่งคุณทำ YouTube คุณทำวิดีโอไฟล์วิดีโอมันมีไซส์ใหญ่อะเพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องเลือกสมาร์ทโฟนที่มีลอมค่อนข้างเยอะนะอย่างเช่น128นะครับเป็นไปได้ก็เลือกลอมที่เป็น256นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่างบประมาณคุณมีมากน้อยแค่ไหนนะตรงนี้สำคัญอุปกรณ์ที่สำคัญอีกหนึ่งตัวสำหรับสมาร์ทโฟนนั่นก็คือ RAM นะครับ Random Access Memory ตัวนี้ถ้าหากว่าคุณมี RAM นะครับมากกว่า8 กิกได้ก็จะดีนะครับยิ่งมี RAM มาก CPU มีความเร็วมากก็จะทำให้สมาร์ทโฟนเครื่องนั้นเนี่ยมีประสิทธิภาพเพราะว่าคุณลองนึกดูว่าเวลาที่คุณบันทึกวิดีโอยาวๆมาแล้วคุณต้องมาตัดต่อด้วยแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับแล้วมันทำงานช้าเนี่ยคุณก็จะรู้สึกหงุดหงิดแล้วก็ต้องใช้ระยะเวลาในการรอมากๆเลยกว่าจะเสร็จคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะใช้สมาร์ทโฟนเพียงอย่างเดียวในการทำ YouTube ก็มีความจำเป็นที่จะต้องเลือกสมาร์ทโฟนที่มีสเปคค่อนข้างสูงเอาไว้ก่อนนะครับอ่ะในเรื่องของสมาร์ทโฟนจะมีอีกหัวข้อหนึ่งนั่นก็คือสามารถถ่ายวิดีโอนะครับขั้นต่ำผมแนะนำว่าต้องถ่ายวิดีโอที่ Full HD ได้นั่นก็คือความละเอียดที่1920คูณ1080นะครับแล้วก็30เฟรม per sec ตรงนี้ก็สำคัญนะแต่ปัจจุบันก็สมาร์ทโฟนมีสแตนดาร์ดแบบนี้อยู่แล้วมีความสามารถเพียงพอที่จะถ่ายวิดีโอแบบสวยๆนะครับเป็น Full HD ออกมาอยู่แล้วอันนี้ก็คือในเรื่องของสมาร์ทโฟนมาดูหัวข้อที่4ครับหัวข้อที่4มันคือไมโครโฟนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญมากเลยถ้าหากว่าคุณมีแค่สมาร์ทโฟนเพียงอย่างเดียวเนาะแล้วคุณก็ไปเดินพูดสิ่งที่คุณจะได้เนี่ยมันก็คือเสียงรบกวนทางด้านข้างเข้าทางโน้นเข้าทางนี้บางทีเสียงเราก็ค่อนข้างจะเบาไปเลยแล้วก็ไม่ค่อยได้ยินไปเดินตามข้างถนนที่มีรถวิ่งเยอะๆเนี่ยถ้าหากเราไม่มีไมโครโฟนช่วยนะครับคุณภาพของวิดีโอเราก็จะย่ำแย่เลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเรามาดูกันครับว่าไมโครโฟนมีอะไรบ้างที่น่าสนใจและคุณควรจะเลือกซื้อหามาใช้นะครับถ้าหากว่าคุณใช้สมาร์ทโฟนในการทำ YouTube ไมโครโฟนตัวแรกที่คุณควรจะมีคือไมโครโฟนที่เป็นลาวาเลียนะลาวาเลียไมโครโฟนจะเป็นไมโครโฟนที่ใช้ในการติดปกเสื้อครับนะครับแนะนำให้ผมใช้อยู่นะครับอันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาแต่อย่างใดแต่ใช้อยู่แล้วดีผมใช้ของโบย่าเดี๋ยวเราไปดูภาพกันราคาไม่เกิน500บาทคุณก็ลองหาตามช้อปปิ้งออนไลน์ต่างๆนะครับมีขายอยู่เยอะแยะมากมายหลากหลายราคาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องพิจารณาในเรื่องของสินค้าตัวนั้นเป็นของแท้หรือเปล่าอันนี้ต้องดูเพราะว่าไมโครโฟนตัวนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างได้รับความนิยมเนื่องจากว่าคุณภาพของเขาดีแต่ราคาถูกมากๆเลยนะครับสายของเขาเนี่ยมีความยาวถึง6เมตรเดี๋ยวพาไปดูภาพเรามาดูลาวาเลียไมโครโฟนตัวที่2ครับเป็นไมโครโฟนแบบไร้สายนะตัวนี้ผมใช้ของโบย่าอยู่เช่นเดียวกันในราคาไม่เกิน 2,500 บาทนะครับแล้วก็ไมโครโฟนที่ผมใช้มาแล้ว5ปีแล้วรู้สึกประทับใจมากๆเลยตอนนั้นซื้ออยู่ที่ประมาณ 2,150 บาทแต่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,900 บาทเท่านั้นเองคุณภาพดีมากๆเสียงดีมากๆถ้าคุณได้ฟังคลิปนี้อยู่นี่แหละครับไมโครโฟนที่ผมใช้อยู่มาดูลาวาเลียตัวแรกครับตัวที่เป็นโบย่าสายยาวมากๆเลยใช้มาเนิ่นนานมากๆตัวนี้นะครับโอเคอันนี้เป็นแล้วเป็นลาวาเลียเหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบไร้สายนะก็จะมีตัวรับตัวส่งนะครับอันนี้เป็น2ไมโครโฟนก็คือเวลาที่เราไปสัมภาษณ์คนนะเราก็ให้คนที่เราไปสัมภาษณ์ตัวหนึ่งแล้วเราก็ติดตัวหนึ่งนะครับแล้วก็นั่งคุยกันนะครับเสียงที่อยู่รอบข้างก็จะลดน้อยลงไปมากๆเลยแล้วตัวนี้พระเอกของผมครับอ่าน่าจะออกเสียงว่า Alcaton นะครับเป็นไมโครโฟนที่เป็นคอนเดนเซอร์ที่ราคาแบบถ้าเทียบกับคุณภาพนะผมบอกเลยว่าถูกมากเพราะว่าเสียงค่อนข้างดีมากๆแล้วการใช้งานค่อนข้างง่ายเนื่องจากว่าเขาใช้ USB port ในการconnect เข้าไปกับโน้ตบุ๊กเพราะฉะนั้นแล้วช่องที่เป็นหูฟังช่องที่เป็นช่องไมค์ที่อยู่ทางด้านหน้านะครับเราก็ไม่ต้องใช้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่สะดวกมากแล้วก็
ตัวนี้ผมไม่ได้ลงไดรเวอร์แต่อย่างใดก็ใช้งานได้เป็นปกตินะครับหัวข้อที่5ครับเป็นเรื่องของกล้องบันทึกวิดีโอหรือว่ากล้องเว็บแคมตัวนี้คุณจะใช้สมาร์ทโฟนคุณจะใช้กล้อง DSLR คุณจะใช้กล้องถ่ายวิดีโอจะเป็น Action Cam อะไรก็แล้วแต่คุณก็เลือกตามความเหมาะสมตามเขาเรียกอะไรงบประมาณที่คุณมีอยู่ได้นะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยผมเลือกใช้กล้องเว็บแคมราคาไม่กี่บาทเนื่องจากว่าผมใช้เน้นที่การบรรยายกับหน้าจอของเครื่องคอมพิวเตอร์เพราะฉะนั้นตัวของผมไม่จำเป็นต้อง Full HD ก็ได้ก็ใช้กล้องเว็บแคมราคาถูกๆนะครับก็ประมาณนี้นะมาดูหัวข้อที่6ครับผมเลือกใช้ซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการตัดต่อวิดีโอตรงนี้นะครับไม่ต้องเสียสตางค์แต่อย่างใดมันมีชื่อว่า OpenShot นะครับเป็น Open Source ใช้งานเชิงพาณิชย์ได้อย่างสบายๆเลยแล้วก็มีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องการใช้งานค่อนข้างง่ายแต่ว่าข้อเสียของเขาคือเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับก็ยังไม่ได้เก่งเพียงแต่ว่าเนื้อของวิดีโอเวลาที่เขาตัดต่อออกมาแล้วเนี่ยผมบอกเลยนะเนื้อวิดีโอดีมากนะครับดีจนข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าด้วยความที่เนื้อของวิดีโอดีนะครับคุณภาพไฟล์ดีเวลาที่ผมไปอัปโหลดเนี่ยผมใช้ระยะเวลาไม่นานนะครับแต่ว่าบางแอปพลิเคชันบางโปรแกรมเวลาตัดต่อมาแล้วเนี่ยทำอะไรเอฟเฟกต์ต่างๆได้มากมายก็จริงแต่ว่าเวลาไปอัปโหลดขึ้น YouTube โอ้โหบอกเลยนะครับว่าใช้เวลาค่อนข้างเยอะมากผมก็เลยชื่นชอบที่จะใช้ตัวนี้เพราะไม่เสียสตางค์ใช้งานเชิงพาณิชย์ได้อ่ะหัวข้อสุดท้ายในวันนี้นะครับก็คือตัวเลขพิมพ์ผิดไปนิดนึงนะ จริงๆมันควรจะต้องเป็นข้อ7นะครับในเรื่องของซอฟต์แวร์บันทึกวิดีโอที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ก็จะเป็น OBS Studio นะครับอันนี้ใครที่ทำ YouTube ก็ใช้กันอยู่แล้วใช้สตรีมนะครับก็ได้ใช้บันทึกวิดีโอเป็นไฟล์วิดีโอก็สามารถทำได้นะครับคุณก็พิมพ์ OBS Studio ใน Google ก็เจอเลยนะครับสำหรับหน้าจอของ OBS Studio ก็ประมาณนี้ครับเวลาที่ผมใช้งานจริงๆผมก็ต้องย่อไว้นะแต่ข้อเสียมีอยู่อย่างหนึ่งคือเวลาผมพูดอะไรเวลาผมขยับเนี่ยบางทีเราไม่ได้เห็นตัวเราเองแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะหลุดเฟรมบางทีก็เงยหน้าเยอะบางทีก็ก้มหน้าเยอะอะไรแบบนี้นะครับคุณก็ต้องยอมรับในส่วนตรงนี้นะครับสำหรับถ้าหากว่าคุณจะใช้ OBS แต่บอกเลยว่า OBS เป็นอะไรที่ผมบอกเลยว่าเป็น Open Source ที่สุดยอดมากๆเลยนะครับอยากให้คุณได้ไปลองเรียนรู้และใช้งานกันดูหวังว่าเรื่องราวในวันนี้นะครับที่เล่ามาอย่างยืดยาวเนี่ยนะครับจะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยยังไงฝากกดติดตามใน Techno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเป็นกำลังใจให้กันหน่อยและถ้ามีคำถามใดๆนะครับอย่าลืมพิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับผมเข้ามาตอบคุณทุกๆคำถามอย่างแน่นอน EP นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ